สวัสดีครับผมสวัสดีอยู่กับผมตัวดัมซิ่งนินด่วนนะครับโอ้โหนางฟ้าในป่าใหญ่ครับรถหล่อมาอยู่ในป่าในดงได้ไงเนี่ยรถหล่อเนี่ยฮะโอ้โหเปลี่ยนท่อมาใหม่ไว้รถเสียบบอยครับทีมงานเกือบหล่อครับรอมากเลยเดียวตาบ้านนี้บ้านอะไรตาบ้านนี้บ้านอะไรบ้านนี้ครับนี่ก็บ้านขวาวใหญ่ขวาวใหญ่โอ้นี่พาหลานมาดูน้องมันเป็นน้องของหมู่สองพาหลานมาดูรถดำครับรถแบคโฮครับนี่นี่ครับทีมงานเกือบรอครับวันนี้เดินทางมาไกลมากครับดูจากหน้างานแล้วน่าจะเป็นงานหลวงครับเป็นงานของอบตใช่ไหมตางานอบตทีมงานเกือบรอครับโอ้มีอะไรแคนเตอร์แล้วนะใช่ไหมใช่แคนเตอร์ไหมตาเนี่ยคือมันเป็นเพื่อนเลยพี่พันกีตาร์ป่าไม่พี่มาดูแคนเตอร์ขึ้นบ่อไหวเปล่าโอ้สบายเลยครับไอ้ตัวนี้มันเป็นรุ่นเก่ามันเป็นอันนั้นเลยโอ้แรงรู้มันก็เนี่ยแต่มันเก่ามันแรกขึ้นไม่ได้นะใน5 เที่ยวโอ้คันนี้เดี๋ยวยกแรกถอย5 เที่ยวคันนี้เครื่องเท่าไหร่115มั้งเนาะเดี๋ยวดูกันตรงนี้ก่อนนะครับค่อยไปดูใกล้ๆเซิร์ฟลั่นแน่นอนทีมงานเก็บรอกระเตือระเห็บอีกแล้วสวัสดีครับเจ๊ป๊อกลั่นหน่อยนะเฮ้ยไม่เหนื่อยก็ลั่นได้ฮะจะทางแข็งปุ๊กเลยครับดิกดหน่อยนี่ครับเทใกล้ๆครับนี่เทคูครับต้องรอคิวเข้าครับลงไปไม่ได้เยอะครับคันนี้รถใหม่ครับนี่ดูกันชนเขาสวยดีนะฮีโน่สิงห์ไฮเทคครับสมอเงินกันชนเขาแต่งยื่นออกมานะนี่เห็นไหมกระเตือรือร้นกันนี่ว่าแบนมาเสียป๊อกได้คิวลงแล้วครับนั่นมีวอด้วยนะเฮ้ยปล่อยเกี่ยวว่างลงเลยบั้นท้ายสวยครับรถเสียป๊อกใช้รถแบคโฮ2 ตัวครับ SS 130หรือเปล่าฝั่งนู้นแล้วก็มาร์ค3 120ครับรถเสียโต๊ดนะครับคันนี้รถกาฟิลเหรอโอ้เป็น1บอกกาฟิลรถเสียเกียรติครับคันนี้82ลั่นมากคันนี้สีขาวรถเสียบอยครับนะครับคันที่กำลังตักอยู่รถเสียเลิฟครับกำลังใส่ดินอยู่รถเสียเลิฟนี่ก็ในบ่อก็จะมีขี้ตมเยอะมากครับก็จะขุดลึกๆแล้วก็ฝังไว้ประมาณนั้นเพราะว่าเอาขึ้นมาไม่ได้หรอกฝนตก
คันนี้นี่ทำกันชนมาใหม่หรือเปล่าเนี่ยเตะใคร เสียบอยเริ่มขยับแล้วครับนู่นไปเข้ากับ เลิฟ 130ครับซูมิโตโมครับ เออ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนซูมิโตโมตักรถเสียป๊อกนี่จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวออกสองข้างนะครับ8 นิ้วสองข้าง โอ้ไม่สวยเลย แหมทางนู้นน่าจะลั่นดีนะน่ะทางซูมิโตโมนะมาสิเลิฟทีมงานนี้มีแต่รถหล่อเลยครับ ไม่เงินนะ อ๋อเกือบรอแต่ผมว่าไม่เกือบหรอกนะรอแล้ว จะรอขนาดไหนอีกนี่กระจกนี่เงามากเนี่ยกระเตื้อเรฟ83แต่คันนี้ไม่มีปลายแต่วนแล้วนะฟังจากเสียง พอเจอคนที่มีปลาย นี่ครับถอยเทตรงนี้เลยไหวเปล่าเจเลือบไหวไหมโอ้ยจบนะดำเลยครับนี่ไม่ไปครับ อ๋อพี่เล็บพี่เล็บเคยมาขึ้นสายบนแบบดูดเลย เรามาดู แล้วไอ้บล็อก คันนี้185มั้ง185เทอร์โบเปลี่ยนท่อมาใหม่แล้วคันนี้ แต่ก่อนเป็น83 อันนี้ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับแล้วจะขยับไปให้ดูฝั่งท่อครับโอ้แรงว่ะโอ้โห โอ้ เอาทิ้งขี้ไว้ด้วยครับ ไปทางไหนอ่ะเสียอ๋อไปเทฝั่งนู้นครับคันนี้เดิมๆครับเพิ่มเติมคือความแรงเหมือนกันเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยโอ้ยยังเหลือมาเขาปล่อยแล้วป๊อกไม่มาอีกรู้สึกคันนี้มั่งจะลั่นที่สุดแล้วเนี่ยคันนี้ลั่นทั้งซ้ายทั้งขวาครับนี่ น่าจะไปเทฝั่งนู้นครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ
มาตามด้วยเสียเกียรติครับโอ้ยกันนี้นี่ JO8C กระเตือนเฮฟเลยครับกระจกนี่มีแต่เงาเลยครับโอ้ยแสบตามากครับรถเสียเกียรตินี่ขนาดแค่แฝด2นะครับนี่แท้แรดกระบะสะอาดดีเว้ยนี่ครับก็เทใกล้ๆครับหลัดกันเทใกล้เทไกลมั้งดูไปแล้วเป็นงานหลวงครับงานอบตงบ400,000สวยครับคันนี้โอ้ขับเองยังไงก็เงาครับเดี๋ยวทักทายก่อนสวัสดีครับดูหน้าตาคนขับก่อนโอ้นี่ครับหน้าตาคนขับครับเสียเกียรติรถหล่อรถลั่นครับคันนี้เงามากเลยกระจกนาซานี่เงาแวบขับเองก็อย่างนี้แหละสามชาด้วยโอ้ไปใส่ปลายได้แล้วโอ้ยคันนี้ตามมาติดเลยโอ้โอ้เกือบไม่รอดครับคันนี้แต่แรงจริงว่ะถอยลงเลยครับแถวนี้ก็ฮิตสีชมพูกันนะนี่คันนี้ไม่ใช่สีชมพูตัวน้ำเงินคันน้ำเงินกับคันขาวนะอ้าวติดสติ๊กเกอร์ไทยเจริญด้วยนะคันนี้เนี่ยไทยเจริญนี่รถไปวิ่งด้วยเยอะนะครับโอ้มีพลั่วด้วยเอาไว้ตอนรถติดครับโอ้ได้ไรตานึกว่าผู้สาวเป็นหนึ่งครับมีรถสีชมพูกี่คันครับเนี่ย4 คันชอบเปล่าชอบไหมชอบคันไหนที่สุดดิฮะชอบรถใครพี่เลิฟเป็นหนึ่งบอกชอบรถพี่เลิฟครับแต่ผมชอบรถเสียบอยนะมาแล้วพี่เลิฟโอ้เสียเลิฟลั่นมาแล้วเดี๋ยวดูตอนขึ้นบ่อก่อนครับแล้วค่อยไปดูตอนรถแบคโฮขุดกันให้ดูเต็มครับวันนี้กับทีมงานเกือบโลครับ
จะยิงลงล่างนิดหนึ่งครับ ยิงลงล่าง แต่ฟูโซ่ผมนี่ตั้งฉากเลยครับไม่ได้ยิงลงล่างครับ ยิงลงบน ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับทีมงานเกือบรอครับมีแต่รถรอทีมงานรอ เรียกได้อีกทีมหนึ่งว่าทีมงานรอครับเนี่ยชอบเสียงคันนี้ที่สุดเลยนะคันนั้นนี่น่าถ้าใส่ปลายก็คงจะเสียงเหมือนกันครับคันที่จอดอยู่เนี่ยมาเจ้าแคนเตอร์มารอบนี้จะไหวเปล่าส่งมาเลยครับนี่โอ้รอบนี้สบายครับใส่มาไม่เยอะเท่าไหร่อ้าวออกมาพร้อมกันเลยครับต่อตูดกันเลยเอาเสียบอยขึ้นมาแบบเนิ่มๆครับเสียงท่อนี่ไม่ได้ยินเลยครับขึ้นมาแบบเนิ่มๆครับคันเร่งเหมือนไม่ได้แตะเลยเนี่ยโอ้ยอะไรจะสบายแท้ดูขึ้นมาเหมือนคันเร่งนี่ไม่ได้แตะอะไรเลยครับโอ้ยอะไรจะแรงแท้ครับลูกพี่มาเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันดูการขึ้นบ่อแล้วครับไปดูข้างล่างกันบ้างได้กันชนใหม่ใส่นี่ว่าเสียบป๊อกเลยได้กันชนใหม่ใส่ครับโกเฟียลั่นเด้อลั่นเลยเมื่อไหร่จะไปใส่ปลายโอ้ยรีบไปใส่เลยจะได้ลั่นได้กี่เที่ยวแล้วเที่ยวเท่าไหร่50 บาทประมาณนี้แหละเดี๋ยวดูเจ้ามาร์ค3ก่อนครับค่อยไปดูซูมิโตโม่ครับก็ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณ4 คิวได้ครับซูมิโตโม่นี่รอแล้วไปเทยากครับฝั่งนู้นมีแต่ต้นไม้ครับใส่แฝด3หรือแฝด2ฮะใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยซื้อนี่ขนาดไม่ได้ใส่ปลายนะยังลั่นเลย
เสียเลิฟจะเข้าซูมิโตโมครับเอาตะมะเร็วๆรถมารอแล้วสงสัยจะไล่ขี้ตมครับขุดโดยตะมะครับตะมะคันนี้นี่นานมากครับใช้งานมานานหลายปีเหลือเกินดูสภาพสิเหมือนไม่เคยล้างเลยออกจากบ่อสบายครับอ้าวใหญ่เล็บเป็นไรเหรอรู้สึกว่าที่เทนี่ต้องรออ่ะคือนั่นนะเห็นไหมคือต้องรอก่อนต้องรอรถไถปรับที่ก่อน120ตักแข่งกับ103ครับไม่ใช่เยอะรอนานพอสมควรครับเพราะว่ารถเก่า103รถใหม่ครับก็จะเร็วหน่อยไปความลั่นของเขาดิลั่นมากเลย
ดูเอาครับขี้เกียจพูดมากครับ ที่ล้วงลึกคือว่าต้องเอาขี้ตมมาฝังไว้ครับ เปิดขี้ตมให้มันไหลลงมา เพราะว่าเอาขี้ตมขึ้นไม่ได้ครับ รู้สึกว่ามาร์คทีทำงานไม่ได้หยุดเลยนะครับส่วนสวิตโมครับจอดรอครับโดนล็อกกี้แทบไม่ได้ออกแรงขึ้นบ่อเลยครับไปแบบสบายๆมาร์คทรีทำงานไม่ได้หยุดเลยครับมันงับแล้วอ๋อจะแซะดินเหรออะไรแซะดินบ่ช่วยใช่เปล่าบอกหมอความไปเข้าสมิธโมบ้างย้ายเอามาร์คทรีไปไว้โน่นเอาสมิธโมไว้นี่อะไรเนี่ยรถไถทำอะไรเนี่ยได้เลยวางไข่แล้วนะวางไข่ครับอ้าวทำอะไรหาประแจเปล่าสงสัยหาประแจมาขันน็อตรถไถครับน่าจะเปิดให้กว้างครับฝั่งนู้นทำที่กลับรถอันนี้ถอยยาวเลยครับมาโอ้ทางเริ่มพังแล้วเว้ยโอ้อัจจารบีทำทางด้วยเด้อทำทางด้วยเย้มาใกล้กล้องไม่ได้เลยว่ะต้องเปรสว่ะอันนี้นี่ใกล้กล้องไม่ได้ครับต้องเปรสอย่างเดียวเฮ้ยฝาท้ายไม่งับเด้อฝาท้าย
อย่าลืมครับตู้ไปเดี๋ยวจะพาไปดูสมิธโมดีกว่าเสียงโหดมากว่ะ130ครับโอ้ไวมากกระจกหน้าซ่านี่เงามากจะเงาไปไหนรถอ่ะกระจกหน้าซ่าจะเงาไปไหนกระจกหน้าซ่าจะเงาไปไหนโอ้ยนี่ถ้ารถผมได้เงาอย่างนี้ก็จะดีนะแต่ยังว่าแหละคนขับเขาไม่มีเวลาเช็ดครับคนขับมีแต่เวลาจีบสาวครับดูดิมันต่างกันมากรถเซเลอร์นี่นาซานี่เงาแวบไปดูรถไอฮีนสิเอ้ยทุกวันนี้มองหมดแล้วกินข้าวเหรอกินที่ไหนอ่ะกินข้าวที่ไหนอ๋อไปร้านค้าเหรอวะมีร้านข้าวเหรอมีร้านข้าวเหรอตรงไหนวะอ๋อปากทางนะตอนนี้เขาจะไปกินข้าวแล้วครับเพราะว่าเที่ยงแล้วครับไปกินข้าวตามะกินข้าวโอ้ยกินข้าวครับสวัสดีครับขอขับบ้างวะขอขับหน่อย ฮะไม่ได้ไปไหนมานี่แหละหาทางเข้ามาบอกไม่เจอครับไปมีปีนร่องด้วยนะมีปีนด้วยเหรอเขาจอดกินข้าวแล้วครับตอนนี้ไปไหนก็ตามไปด้วยครับนี่ไปเอาโอเคเอาแบบลาดยางเลยนะรถไถเล็กไปหน่อยแต่ก็ใช้งานได้ครับงานแบบนี้ตัวนี้น่าจะ36
ไปกินข้าวเขาไงเที่ยงแล้วกินข้าวเดี๋ยวไปดูท่อใหม่เสียบอยสิกันชนนี้ทำเองบ่ทำเองบ่โอ้เอาฮะ เอาเสื้อมาด้วย โอ้ยลืมเอามา ดูใส่เสื้อให้ใส่แต่เสื้อตัวเดียวเลยนะ โอ้ยเสื้อใครวะระวังนะเสียบอยเสื้อช่างเอียวแล้วท่อเก่าไปไหนอะ ของเก่าอยู่บ้าน ขายไหม ไม่ได้ขาย ขายไป ต้องเอาไว้เปลี่ยนเสือเวลาเสือก็สับเปลี่ยนเลย โอ้ยอะไรจะเป็นคนเบื่อง่ายหรือไงเนี่ย82อ๋อปลายนี้ผมเห็นอยู่ร้านสักเคสเดอร์สักเคสเดอร์ครับโอ้โหนี่สวยงามสวยงามแต่ขึ้นบ่อนี่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะเนี่ยไปกินข้าวอยู่ไหน น่าจะปากทางเลย มีเหรอ มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ อ๋อ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะกินตรงไหนเลย คันนี้เครื่องเท่าไหร่ คันนี้บอก210 210 มีเลยรับฮะ210 GU84 205 วนแล้วนี่ ฮะ วนแล้วนี่ คนนิดเดียว วนนิดเดียวโอ้กระเตือเห็บเลยลั่นจนนี่ถ้าใส่ปลายจะขนาดไหนอะเสียบอยผมว่าไปทำเหล็กแซะใหม่ไปทำไมมันยาวแท้ แบบนี้มันแข็งแรงไง ไม่เวลาเราแบบชื่อเนี่ย โอ้ไปทำมาใหม่มันสั้นเกิน มันไม่ค่อยได้วิ่งงานเตะกระบังไง อ๋อไม่ค่อยได้วิ่งงานแซะกระบะมาได้ไงนี่นะเอียวลั่นทุ่งเชิบนัมเบอร์02ด้วยนะ 02 ยาเอียวลั่นทุ่งเชิบ เดียวกระบัง ไปดูรถเสียบปลั๊กมั่งว่าเขาวนยังไงครับทำไมมันกระเตือแท้ฮะไม่วนยังไงมันกระเตือเห็บแท้ นี่คนนิดเดียวเอง อู้ยมันมีเลสด้วยดิ คนยาวไม่ดังแต่คนวนถึงอีก อ๋อผสมเหล็กกับเลสนะครับทำไมไม่วนสุดเลยอ่ะ ไม่ดัง อ๋อเขาแยกอย่างนี้เหรอเอ้ยนี่แยกอย่างนี้ครับ8 นิ้ว 10 นิ้ว10 นิ้ว อ๋อ10บอกอ๋อ10 นิ้วโอ้แล้วมันออกยังไงวะสงสัยทำตัวกั้นมั้งไปดูรถเสียเลิฟครับวนยังไงอ๋อผสมเลนเหมือนกันนี่มีผสมเลนครับเหล็กผสมเลนก็วนไม่อยากไม่เยอะนะวนแค่ถึงตรงนี้เองไปแล้วนะซีนรั่วแล้วด้านหน่อย3 นิ้วครึ่งโอ้เตือนเลย เฮ้ยมาดูหน่อยเอ้ยโอ้ยไม่ไหวเที่ยวนี้ให้40 บาท นี่40 บาทก็พอเที่ยวนี้สำคัญครับเหล็กแซะต้องมีครับแต่พิเศษมากนี่ของเสียบอยครับเหล็กแซะเขา เล็กสั้นแต่ขยันครับ เหล็กสั้นขยันซอย เล็กสั้นแต่ขยัน ขยันอยู่บ่โอ้ย นี่จะเริ่มเอาท้ายทีกระตกแล้วนี่ฮะ นี่
เสร็จแล้วคันนี้กี่ปีแล้ว6 ปี6 ปีดีสภาพยังดีมากเลยนะดูแลรักษาดีไหนเท่าแก่โต๊ดอ่ะ เฮ้ย กินก๋วยเตี๋ยวรถ6 ปีครับสภาพนี่ขับเองครับก็งี้แหละลองจ้างขับดูดิเละเทะรถเสียเกียรติไปดูสิวนยังไงวนแค่นี้เองครึ่งลำจะเกิดเหตุมากดูคนขับแมคโครครับรถหุ่นมั่งแมคโครมันหนักนู่ ป้าบินข้าวไหม กินข้าว โอ้ตาดู เห็นเลนไม่ได้ครับต้องเดินใส่ครับ เล่นเลนไม่ได้ครับน้ำลายไหล ชอบเลยว่าไม่ทำไม่ชอบ เดินท่อเลนเลยนะคันนี้เนี่ยทีมงานเกือบรอก็จะไปกินข้าวแล้วครับไม่รู้จะไปคันไหนส่วนผมก็จะกลับบ้านมั้งไหนแตงโมบักแตงโมเหรอไหนดูสิของฝากมันสุกยังเนี่ย แล้วสวยด้วยนะ ไปขโมยของใครมาเนี่ยไปขี้มาแล้วก็เจอใช่ไหมเนี่ยสงสัยเดินไปขี้มาแล้วก็เจอเขาเอามาให้เนี่ยครับสายเอ็มโอเคครับ ไปคันไหนโอ้น่าจะไป2 คันนี้ครับไปเดี๋ยวเฝ้ารถให้ครับเดี๋ยวแอบขโมยอะไรแต่งไปด้วยครับสติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยโอ้อู่สอการช่างเหรออ๋ออู่ตะโสโอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็บายบายเพื่อนๆกันแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้ากับผมรถดำซิ่งดินด่วนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปเอาแตงโมกลับบ้านโชว์หน่อยดิโอ้ยมันจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย